สวัสดีครับวันนี้ครัวเที่ยวทำใจกำลังจะทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกนะครับวัตถุดิบเราก็มีพริกแกงแดงนะฮะใบมะกรูดนะครับพริกไทยสดนะครับพริกชี้ฟ้าซอยนะฮะกระชายซอยนะครับมะเขือเปราะมะเขือพวงนะฮะให้เราแช่ในน้ำเกลือนะครับก็จะได้ไม่ดำนะฮะถัดมาก็จะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกวันนี้สวยมากเลยนะฮะผมชอบเนื้อปลาดุกประมาณขนาดนี้นะครับตัวใหญ่ไปก็ไม่ค่อยชอบนะฮะผมชอบตัวประมาณขนาดนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวจันทรายรสดีนะครับแค่นี้เองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชมวิธีผัดกันนะครับเมนูเนี้ยเป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งนะครับของครัวเที่ยวทำใจนะฮะจะทำทานกันบ่อยนะครับโอเคใส่น้ำมันลงไปนะครับเราต้องผัดเครื่องแกงให้เขาหอมก่อนนะฮะตอนนี้เครื่องแกงเราก็ส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วนะครับเราจะผัดไปเรื่อยๆนะฮะให้เครื่องแกงเขาหอม3 บ้าน 8 บ้านนะครับถึงจะอร่อยตอนนี้เครื่องแกงเราก็ได้ที่นะครับเราจะตามด้วยปลาดุกนะฮะเครื่องแกงเจ้านี้หอมครับโอเคเดี๋ยวขอตัวไปฮัทเชอร์ก่อนนะฮะเติมน้ำลงไปนะฮะหลังจากที่เราใส่น้ำแล้วเนี่ยเราอย่าคนนะครับเพราะเดี๋ยวปลาเขาจะคาวนะฮะเดี๋ยวเราจะรอให้เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วเราจะใส่พวกพริกไทยสดนะครับแล้วก็กระชายแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับลงไปแล้วก็ปรุงรสนะฮะใส่กระชายลงไปนะฮะพริกไทยสดนะครับพริกชี้ฟ้านะฮะแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะครับก็จะได้หอมนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับลงไปเลยเพราะเนื้อปลาเราก็จะสุกง่ายนะฮะท่านใดที่ชอบน้ำคลุกคลิกก็ทำคลุกคลิกนะครับแต่ผมชอบแบบน้ำเยอะๆหน่อยนะฮะจะได้เอามาราดข้าวอร่อยนะครับวันนี้เราก็จะนวดให้ปลาดุกของเราค่อนข้างเปื่อยนิดนึงนะครับแล้วเราจะค่อยปรุงรสทีหลังนะฮะนะครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะฮะใส่รสดีลงไปนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับเนื่องจากพริกแกงเรามีรสชาติอยู่แล้วเราก็จะปรุงรสไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนิดเดียวเลยครับน้ำตาลทรายนี่เราจะใส่ไม่เยอะตอนนี้ผัดเผ็ดปลาดุกของเราก็ส่งกลิ่นหอมฉุยเลยนะฮะผมชอบแบบเนื้อปลาเปื่อยๆหน่อยนะครับเราจะนวดเขาไว้สักพักหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันในตอนตักใส่ชามนะฮะครับนี่ก็เป็นผัดเผ็ดปลาดุกสูตรครัวที่ทำใจนะฮะหลายท่านอาจจะว่าผัดเผ็ดทำไมน้ำเยอะที่บ้านผมชอบแบบนี้นะครับคือเราต้องการเอาน้ำเนี่ยน้ำแกงนะฮะมาคลุกข้าวนะครับอร่อยนะฮะโอเคนะครับคลิปเดินใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวทำใจ .com ไว้ด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ